เขาเรียกปรากฏการณ์ cloud burst เมฆระเบิดคือมันเป็นการที่ฝนตกอยู่ที่ใดที่หนึ่งที่เดียวอ่ะเหมือนตกแช่ ตกไม่ทั่วฟ้า ใช่ แต่น้ำเยอะ ตรงเนี้ยตรงเดียวที่ เหมือน เดียว เลน ใช่ ชาวเวอร์ นี่ถูกเลนชาวเวอร์ออกไหม เปิดอยู่ที่เดียว เหมือนกับบ้านเรือนหมดเลยฮะ แล้วดูสิเห็น โอ้ ไหม ฮะ อย่างนี้เลย น้ำหนักของน้ำที่ลงมาจากฝน ใช่ค่ะ มันอุ้มไม่ไหว โอ้ว้าว ข้างบนน่ะมันเป็น อุ๊ ภู ย เขา เหมือนสึนามิ เหมือนเนอะแล้วน่ากลัวมาก อันเนี้ย